ดเนื้อก้อน1ก้อนนะคะในซุปแล้วก็ใส่แครอทหรือใส่หัวไชเท้ามีอะไรก็ใส่ค่ะเพื่อให้น้ำซุปมันหวานขึ้นพอน้ำซุปเดือดขนาดนี้นะคะเดือดมากๆเลยนะคะเราก็ใส่กระดูกลงไปอันนี้เป็นกระดูกเนื้อนะคะซุปสำหรับต้มซุปใส่ไปเลยค่ะร้อนๆเดือดก็ถึงเวลามาลวกเส้นทำก๋วยเตี๋ยวกันแล้วนะคะ